สมุนไพรจำพวกขานี่นะคะเป็นพืชผักสวนครัวที่ถูกนำมาผลิตเป็นน้ำหมักหรือยาไล่แมลงมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะด้วยคุณสมบัติของกลิ่นที่ฉุนรุนแรงสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำหมักไล่แมลงศัตรูพืชได้ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำน้ำหมักไล่แมลงนะคะเป็นสูตรหัวข่านะคะกับยาเส้นนะคะส่วนผสมของเราก็จะมีหัวข่าแก่นะคะที่สับละเอียดสับหยาบก็ได้นะคะสับแบบนี้ส่วนผสมของเราก็จะมีหัวข่าแก่นะคะที่สับหยาบแบบนี้ประมาณ3 ขีดยาฉุนนะคะยาเส้น1 ห่อน้ำส้มสายชูเกลือแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะส่วนวิธีการทำนะคะคือเราจะนำข่าแก่นี้นะคะไปต้มในน้ำเดือดที่เราข่าที่เราสับไว้นี่นะคะไปต้มในน้ำเดือดนะคะใส่น้ำจำนวน1 ลิตรนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการต้มกันค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะก็คือเราจะนำน้ำมาต้มในหม้อนะคะน้ำจำนวน1 ลิตรนะคะเราก็จะมาต้มให้เดือดพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ข่านะคะที่เราสับไว้คือเราก็จะเทลงไปเลยแล้วก็จะใส่ยาเส้นนะคะ1 ห่อนะคะเราก็จะต้มทิ้งไว้จนน้ำเดือดนะคะเราก็จะยกพักลงให้เย็นแล้วเราเอาไปกรองเอาแต่น้ำไปใช้นะคะตอนนี้เราก็ต้องรอให้น้ำเขาเดือดก่อนพอน้ำเดือดก็ข่าเขาก็จะสารที่อยู่ในข่านะคะเขาก็จะละลายออกมาแล้วก็สารที่อยู่ในยาเส้นนะคะเขาก็จะออกมาเราให้เดือดสักพักหนึ่งให้น้ำเขาออกมีสีเข้มก่อนแล้วค่อยยกพักลงจากเตาไฟนะคะค่ะหลังจากที่เราต้มนะคะจนเดือดแล้วนะคะแล้วก็มาพักทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำนะคะสำหรับไปใช้งานเราก็ได้แต่น้ำแล้วนะคะเราก็จะมาดูวิธีการที่จะนำไปใช้กันค่ะหลังจากที่เรากรองแล้วนะคะได้น้ำมาแล้วนะคะเราก็จะมาทำวิธีการที่จะนำส่วนผสมต่างๆรวมกันแล้วก็นำไปใช้งานนะคะก็คือเราจะใช้น้ำที่เราต้มได้นะคะประมาณ7 ช้อนโต๊ะนะคะก็จะใส่ไป7 ช้อนนะคะแล้วก็ผสมน้ำส้มสายชู2 ช้อนโต๊ะนะคะ2
ช้อนโต๊ะผสมลงไปเลยเกลือนะคะเกลือก็2 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วใส่น้ำเปล่านะคะลงไปครึ่งลิตรนะคะ 0.5 ลิตรก็คือครึ่งลิตรเราก็จะใส่ไปก็ประมาณ1 ขวดน้ำพลลิตรเนี่ยนะคะเหลือนิดนึงนะคะก็นี่ก็น้ำเปล่าขวดนึงนะคะก็ให้เหลือประมาณแค่นี้จะได้ประมาณครึ่งลิตรคนให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำยาล้างจานนะคะเพื่อเป็นสารจับใบผสมลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็นำใส่ป๊อกกี้นะคะเพื่อไปฉีดพ่นพืชผักของเรานะคะสามารถฉีดได้ทั้งพริกมะเขือมะนาวมะม่วงถั่วแตงเป็นต้นนะคะก็จะนำใส่ป๊อกกี้ถ้าเราทำปริมาณที่เยอะแล้วก็ใส่ถังขีดก็ได้นะคะแต่นี่เราทำในปริมาณที่ไม่เยอะเราก็จะใส่ป๊อกกี้นะคะนำไปฉีดพ่นค่ะส่วนผสมที่เราใส่ลงไปนะคะแต่ละอย่างก็มีแต่กลิ่นฉุนทั้งนั้นนะคะทั้งข่าทั้งยาฉุนน้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็ใส่ไปแล้วก็สไลด์นี่แล้วก็จะใส่เพื่อเป็นสารจับใบเท่านั้นนะคะเขย่าเบาๆนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันอีกรอบหนึ่งแล้วก็สามารถนำไปฉีดพ่นพืชผักได้เลยค่ะเวลาที่เหมาะสมในการใช้น้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงนี่นะคะคือช่วงเย็นก่อนพลบค่ำนะคะซึ่งแมลงจะชอบออกมาหากินในช่วงเวลานั้นทั้งนี้กลิ่นฉุนจากน้ำหมักใช้ได้สำหรับการขับไล่แมลงเท่านั้นนะคะไม่สามารถกำจัดแมลงได้แบบสารเคมีแต่จะเป็นการไล่แมลงเท่านั้นแต่จะมีข้อดีกว่าสารเคมีก็คือจะไม่ทิ้งสารตกค้างไว้นะคะและไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพผู้ใช้เองค่ะแล้วนำไปฉีดพ่นผักกันเลยค่ะเพลี้ยแป้งเป็นแมลงศัตรูพืชที่ดูดน้ำเลี้ยงจากส่วนต่างๆของพืชเมื่อดูดเสร็จแล้วก็จะขับถ่ายออกมาเป็นน้ำหวานเหนียวๆทำให้เกิดราดำเคลือบบางส่วนของใบพืชไว้ส่งผลให้การสังเคราะห์แสงของพืชลดลงนอกจากนี้ยังทำให้พืชหยุดการเจริญเติบโตหรือทำให้ใบไม้ผิดรูปหรือร่วงทำให้ใบเหลืองและทำให้ต้นไม้เสียหายได้ในเพลี้ยแป้งบางชนิดยังสามารถเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสเข้าสู่พืชได้ด้วยสมุนไพรจำพวกข่าตะไคร้เป็นพืชผักสวนครัวที่ถูกนำมาผลิตเป็นน้ำหมักหรือยาไล่แมลงมาตั้งแต่สมัยโบราณด้วยคุณสมบัติของกลิ่นที่ฉุนแรงสามารถสกัดมาเป็นน้ำหมักไล่แมลงศัตรูพืชได้